ครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาที่Royal Celebrate นะครับเป็นชื่อเครือนะครับและชื่อเรือลำนี้ก็คือ Marina of the Sea นะครับเป็นที่พักของผมในคืนที่2, 3 และ 4นะครับก็คือจะนอนทั้งหมด3 คืนนะครับ4 วันนะครับนี่ครับก็คือจะภายในห้องนะครับผมมาถึงก็ตอนเย็นแล้วเนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมไปนอนเล่นมาแล้วนี่คือเสื้อที่พรุ่งนี้ผมมาใส่นะครับมาเดี๋ยวเข้าไปดูรอบๆห้องเลยอันนี้ก็เป็นรอบๆห้องครับตอนนี้ก็จะเป็นโซฟาแล้วก็จะมีรูปข้างบนนะครับตรงนี้ก็เป็นโคมไฟครับฝั่งนั้นก็จะเป็นแบบแต่งหน้ากระจกครับส่วนอันนี้ก็เป็นเตียงนอนครับอันนี้ก็คือเขาให้มา2นะครับให้แยกกันเป็น2แต่ว่าผมบีบให้มันเป็นอันเดียวครับจะได้แบบนอนด้วยกันครับนี่ครับเปิดม่านเนี่ยโอ้โหเสียดายไม่เห็นมือนะครับนี่นะครับอุ้ยปัดไปแล้ววะก็จะเป็นที่ชมวิวนะครับตอนนี้เรือกำลังได้อยู่นะครับได้ยินเสียงน้ำไหมครับผมนอนอยู่เด็ก8นะครับห้อง62อะไรนะ8264นะครับเด็ก8นะครับนี่นะครับเป็นเก้าอี้มี2 เก้าอี้นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นโต๊ะครับแอร์เย็นมากๆนะครับโอเคก็จะมีทีวีให้นะครับในนี้นะห้องน้ำเลยข้างในก็เป็นห้องน้ำนะครับนี่นะครับเมื่อกี้พ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่ว่าผมยังไม่ได้อาบนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับอันนี้คือเสื้อหนาวของผมนะครับอันนี้คือเสื้อที่พรุ่งนี้พ่อผมจะใส่นะครับแต่ข้างบนก็มีเป็นไม้แขวนนะครับแล้วมันก็จะมีเป็นแบบนี่แหละซักบริการซักผ้านะครับส่วนตรงนี้ก็เลยเป็นร่องชูชีพนะครับวันนี้ผมเพิ่งไปเรียนสาธิตมานะครับว่าวิธีการใส่ร่มชูชีพคืออะไรแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะเขาห้ามถ่ายคลิปนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะลืมบอกไปบัตรเครดิตนี้นะครับมาเป็นบัตรเครดิตนะครับแล้วนี่ผมไปเล่นมาหลายอย่างครับต้องรู2 รูนี้นะครับเป็นปีนตึกครับปีนหน้าผาจำลองนะครับส่วนตรงนี้เป็นไอซ์สเก็ตครับตรงนี้กับข้างหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ไปดูโชว์ไอซ์สเก็ตนะครับแล้วอันนี้เป็นบัตรเครดิตรูดเอาไว้ใช้ในเรือได้ด้วยนะครับและอาหารก็มีแบบเยอะมากมีบุฟเฟ่ชั้น11นะครับกินได้24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีเป็นแบบห้องอาหารชั้น3, 4, 5นะครับก็จะเป็นพวกแบบเมนูนะครับเป็นเมนูสั่งอร่อยนะครับแบบอาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยน้ำหนักขึ้นแน่โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะและ